วัสดีครับพบกับผมนะครับอาจารย์เก่งเสริมชีวิตกับช่อง YouTube 365 ศาสตร์เสริมชีวิตนะครับช่อง YouTube ดีๆที่จะทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นของเรื่องบุตรบริวารนะครับท่านใดที่มีบุตรบริวารที่เกิดวันอังคารมาฟังกันนะครับว่าบุตรบริวารของท่านที่เกิดวันอังคารนั้นช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2560 นะครับโดยนะครับผมจะขออนุญาตใช้เป็นไพ่ทักษายุคนะครับไพ่ราหูทักษายุคนะครับซึ่งได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์สุพัฒน์นะครับท่านมอบให้มาใช้ในการพยากรณ์นะครับผมจะขออนุญาตนะครับเปิดไพ่ราหูทักษายุคนี้3ใบนะครับ3ใบนี้จะพูดถึงเรื่องของเพื่อนนะครับเพื่อนครับพูดถึงการเรียนของเขานะครับแล้วก็อารมณ์ด้วยรวมมาแล้วก็เอาอารมณ์ไปด้วยเลยนะครับแสดงว่าเรียนกับอารมณ์น่าจะเกี่ยวเนื่องกันแน่ๆเลยนะครับเรามาดูกันก่อนระหว่างเพื่อนเขาช่วงนี้นะครับสำหรับลูกหลานที่เกิดวันอังคารนะครับมาดูกันนะครับเพื่อนช่วงนี้โอ้โหต้องบอกว่าเพื่อนเหมือนชวนไปไหนอีกแล้วนะครับชวนไปเที่ยวชวนไปแต่ว่าไม่ใช่ทางเสียนะแต่ชวนไปเที่ยวชวนเดินทางนะครับแล้วก็เรียกว่าอาจจะรวมกลุ่มกันนะครับไปแสวงหาไปผจญภัยอะไรถ้าอยู่ในวัยที่แบบมีกิจกรรมนอกโรงเรียนเช่นไปเข้าค่ายต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงแสวงหาประสบการณ์ชีวิตนะครับอาจจะมีการเดินทางต่างประเทศด้วยซ้ำไปโซนใกล้ๆเนี่ยนะครับไม่ได้ไกลมากนะครับแถบเอเชียใกล้ๆเราตรงนี้นะครับก็จะมีเกณฑ์เหมือนกันนะครับก็ช่วงนี้ก็บอกว่าถ้าไปเป็นกลุ่มกับเพื่อนนะครับกับครูบาอาจารย์ไปเลยนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องไปก็ไปครับไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเรื่องของการเรียนช่วงนี้โอ้โหไม่เอาอะไรเลยนะครับช่วงนี้การเรียนอาจจะแบบถอยลงไปนะครับเรียนไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับที่เรียนกับที่เข้าใจเป็นคนละแบบกันเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ต้องเหมือนกับต้องเข้มงวดนิดนึงต้องตีกรอบเขาหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็พาไปนะครับอาจจะต้องพาไปเรียนหรือติวพิเศษบ้างนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้สึกแบบไม่เข้าใจนะครับคือเขาจะเข้าใจแป๊บเดียวนะครับเขาจะสนใจแวบๆวับๆไม่สนใจยาวนานนะครับเรื่องของการเรียนก็ต้องบอกว่าต้องระมัดระวังนะครับดูไว้หน่อยถ้าเกิดว่าดูเกรดลูกเราดูวิธีการเรียนของลูกเราหลานเราแล้วรู้สึกว่าเขาไม่โอเคนะครับก็ลองหากุศโลบายพาไปเรียนพิเศษหรือไปหาติวเตอร์ดีๆนะครับก็จะช่วยเขาดึงเขากลับมาได้เพราะจริงเรียนในระบบเขาไม่ได้ชอบตรงนี้แบบเขาชอบเรียนนอกระบบเรียนนอกโรงเรียนก็จะเข้าใจง่ายขึ้นกว่านะครับส่วนเรื่องของอารมณ์ของเด็กช่วงนี้โอ้โหอารมณ์เขานะครับมีความสุขมากมีความสุขแบบอยู่กับเพื่อนแล้วมีความสุขคุยกับเพื่อนแล้วมีความสุขได้เดินทางแล้วมีความสุขได้ไปสังสรรค์แล้วมีความสุขสังสรรค์ของเด็กก็คืออะไรครับรวมตัวกันไปสนุกสนานเฮฮาต่างๆเนี่ยเขาจะมีความสุขเรื่องนี้เรื่องอารมณ์ถือว่าดีมากนะครับดีมากเลยนะครับนั้นผมห่วงเรื่องของการเรียนอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเขาเรียนแล้วเขาไม่ค่อยเข้าใจพยายามดูซิลองซักถามลูกตัวเองดูซิว่าช่วงนี้เรียนแล้วเป็นยังไงเข้าใจบ้างหรือเปล่าถ้าไม่เข้าใจเนี่ยจะได้จับประเด็นให้ถูกก่อนนะจับประเด็นให้ถูกแล้วจะได้พาเขาไปถูกทางว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องนี้เขาควรจะเรียนเรื่องอะไรควรจะเจอติวเตอร์แบบไหนควรจะใครเป็นคนแนะนำนะครับแล้วเรื่องการเรียนก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับคนที่มีลูกเกิดวันอังคารนะครับก็เอาเป็นว่าภาพรวมดีไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแล้วถ้ามีอะไรนะครับจำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าคุยกับเขาคุยแบบไม่ต้องเชิงลึกนะอย่างเรื่องเรียนเวลาถามก็คุยแบบถามกว้างๆหน่อยแต่สังเกตเอาคุณเป็นพ่อเป็นแม่ต้องมาสังเกตนะจะผ่านไม่ได้นะครับเราค่อยๆแยกคุยเข้าไปนะครับก็จะทำให้สิ่งที่เราสงสัยนั้นได้ข้อมูลกลับมาถามทุกเรื่องเดี๋ยวเขาบ่ายเบี่ยงแล้วพานทะเลาะเลยนะครับเหมือนบังคับไปแทนไม่เอานะครับเอาแบบสบายๆนะครับก็เอาเป็นว่าคนเกิดวันอังคารระวังเรื่องเรียนของลูกอย่างเดียวนะครับเรื่องของอารมณ์ดีเรื่องของเพื่อนเขาก็โอเคนะครับแล้วพบกับบทวิเคราะห์คำทำนายนะครับเรื่องลูกนะครับมีทั้ง7วันเลยอาทิตย์ถึงเสาร์เลยนะครับได้ที่ช่อง YouTube 365 ศาสตร์เสริมชีวิตนะครับช่อง YouTube ดีๆที่ทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นที่ผมนั้นตั้งใจที่จะมอบบทวิเคราะห์คำทำนายเป็นแผนที่ชีวิตให้กับทุกท่านถ้าชอบนะครับกดติดตามนะครับ Subscribe ไว้นะครับแล้วถ้าคิดว่าดีอยากให้เพื่อนหรือคนที่เรารับได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับได้มีแผนที่ชีวิตเหมือนกับเราก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วพบกับผมใหม่อาจารย์เก่งเสริมชีวิตในครั้งหน้าสวัสดีครับ